ระหว่างที่เดินป่ากับเพื่อนจู่ๆมีงูตัวใหญ่เท่าแขนประมาณ3 ศอกมันพุ่งเข้ามากัดเพื่อนผมจังหวะนั้นผมรีบวิ่งไปช่วยเพื่อนเลย รีบวิ่งกลับทางเดิมส่วนเพื่อนเอาไว้ก่อนสักพักผมรีบวิ่งกลับมาที่เดิมรีบกลับมาช่วยเพื่อนผมทำกระเป๋าตกไว้เลยกลับมาเอาเพื่อนของผมโดนงูกัดจะอยู่ได้ประมาณ10 นาทีก่อนพิษแล่นเข้าสู่หัวใจแต่โรงพยาบาลอยู่ห่างไปประมาณ20 นาทีผมเลยจำเป็นต้องถอดเสื้อออกมามัดขาให้เพื่อนขันให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจจับงูมากัดมันอีกรอบจะได้เพิ่มเป็น20 นาทีแต่ผมคำนวณเวลาแล้วไม่ทันแน่นอนผมเลยตัดสินใจเอางูมากัดเพิ่มตัดขาเพื่อนทิ้งในความโชคร้ายยังมีความโชคดีเพื่อนได้สติจากการตัดขาผมตัดขาผิดข้างผมเลยจำเป็นต้องตัดอีกข้างแต่พอไปถึงโรงพยาบาลหมอทำหน้าตาเศร้าๆและพูดกับผมว่าเพื่อนคุณไม่น่าจะรอดงูไม่มีพิษ